สวัสดีค่ะนี่คือปลาจระเม็ดนะคะของเรามาจากนครศรีธรรมราชค่ะในภาษาจีนแต้จิ๋วแปลว่าแปะเสียมีขนาดตัวประมาณ 30-60 เซนติเมตรรูปร่างป้อมสั้นลำตัวแบนจะงอยปากสั้นทู่ลำตัวสีเงินแต่ถ้าพูดถึงรสชาตินั้นปลาจระเม็ดเป็นปลาเนื้อขาวเนื้อละเอียดมีรสหวานกระดูกหรือก้างค่อนข้างอ่อนแต่ถ้านำไปทอดกรอบก็สามารถกินได้ทั้งตัวรวมทั้งก้างด้วยนะคะเมนูยอดนิยมได้แก่ปลาจระเม็ดทอดน้ำปลาปลาจระเม็ดนึ่งบ๊วยปลาจระเม็ดนึ่งซีอิ๊วค่ะหากลูกค้าสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจอาริกาโตะซีฟู้ดนะคะ